กรมศิลปากรลงพื้นที่ปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้วหารือแผนบูรณะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในอนาคตหลังสหรัฐส่งสัญญาณบวกในการติดตามทับหลังเขาโล้นติดตามจากรายงานของคุณอรวรรณเผือกไทยส่งครับการพบทับหลังปราสาทเขาโล้นที่สูญหายร่วม50 ปีจะแสดงในพิพิธภัณฑ์ซานฟรานซิสโกสร้างความหวังให้คนสระแก้วอย่างคุณตา2 คนนี้เป็น2 คนสุดท้ายในหมู่บ้านที่เคยเห็นทับหลังสมัยยังหนุ่มมันเป็นในลวดลายอยู่ทับหลังอยู่ทางบนที่เรียกตรงกลางนี่มันมีรูปราหูอะไรเนี่ยตอนเขาเอาไปเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยผมประมาณอายุผมประมาณ20 กว่าเลยแหละผมถ้าเป็นไปได้ถ้าได้มาคืนนะผมยิ่งดีใจมากเลยครับผมอยากเห็นบอกเห็นแต่น้อยๆทีนี้พอแก่มาอายุมากแล้วผมก็อยากเห็นอยู่เหมือนเดิมนะครับหลังไทยเจรจาทับหลังเขาโล้นกับทางสหรัฐร่วม2 เดือนเป็นไปในทิศทางบวกอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่าสำนักสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐส่งสัญญาณที่ดีเนื่องจากมีหลักฐานชัดว่าทับหลังชิ้นนี้นำออกไปแบบผิดกฎหมายมีโอกาสที่จะได้คืนส่วนจะได้เมื่อไหร่ก็ขอให้อดทนสักนิดรอสักนิดหนึ่งนะครับไปอยู่ต่างประเทศกฎหมายคนละฉบับกันการพูดคนละภาษากันก็อาจจะต้องใช้เวลาเขายินดีที่จะส่งมอบคืนเพราะว่าหลักฐานมันชัดเราจะต้องทำเรื่องมีหนังสือที่จากรัฐบาลของประเทศไทยไปยังสำนักงานความมั่นคงมัธยมแห่งรัฐของอเมริกาตัวนี้การปรับปรุงพื้นที่ดำเนินไปพร้อมกับการเจรจาจากเนินดินทับถมเป็นชั้นๆเมื่อเดือนก่อนปัจจุบันขุดแต่งทางโบราณคดีจนเห็นลักษณะปราสาทอายุเก่าแก่ร่วม1,000 ปีชัดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้สำนักศิลปากรที่ 5กำลังรวบรวมข้อมูลของกรอบประตูแล้วก็จุดตำแหน่งที่ชัดเจนของทับหลังเพื่อรวบรวมให้สถาปนิกวิศวกรไปทำภาพกราฟิกเป็น3 มิติให้เห็นจุดและตำแหน่งที่ชัดเจนของทับหลังมากขึ้นค่ะการทำภาพ3 มิติทำให้การคำนวณตำแหน่งแม่นยำเห็นรายละเอียดของทับหลังและตัวปราสาทโดยปี 2562 กรมศิลป์จะเสนอของงบบูรณะให้สมบูรณ์รองรับแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์จังหวัดจะเข้ามาสนับสนุนให้พี่น้องในพื้นที่เนี่ยได้มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกนะครับนักวิชาการด้านโบราณคดีมองว่าอยากให้การติดตามทับหลังรอบนี้เป็นมากกว่าแค่การทวงคืนแต่เป็นการปลุกกระแสให้คนในท้องถิ่นเข้าใจประวัติศาสตร์ร่วมหวงแหนสมบัติชาติตัดวงจรกลุ่มนักค้าโบราณวัตถุผิดกฎหมายหายไปจากสังคมอรวรรณ เผือกไทยสงฆ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน